มีนาคมสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะรุ้งจะมาเล่าเรื่องราวของครั้งแรกนะคะหลายๆคนมีครั้งแรกด้วยกันทั้งนั้นนะคะส่วนรุ้งนะคะจะมาเล่าเรื่องของการไปทำใบขับขี่ครั้งแรกของรุ้งให้ทุกคนฟังค่ะคือรุ้งเนี่ยเป็นคนที่ขับรถยนต์ได้ตั้งแต่ตอนประมาณอยู่ป .6 อะค่ะเป็นคนชอบขับรถอะไรเงี้ยแต่ว่าขับตามต่างจังหวัดไงมันก็จะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากอะไรเงี้ยตอนนั้นก็ไม่ได้มีใบขับขี่เราก็ขับไปเข้าไปในไร่นู่นนี่อะไรเงี้ยไปส่งคนงานให้พ่อบ้างไปส่งกับข้าวให้คนงานบ้างนู่นนี่ก็ขับไปในไร่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรจนพอเราทำงานเราเริ่มมีรถคันแรกของตัวเองนะคะซึ่งก็เราต้องขับมันในกรุงเทพคราวนี้ไม่ได้แล้วจะไม่มีใบขับขี่นี่ไม่น่าจะรอดแล้วรถในกรุงเทพทุกคนคือเข้าใจใช่ไหมคือมันน่ากลัวขนาดไหนก็รู้ๆกันอยู่กันการขับขี่นะคะลุงก็เลยต้องไปทำใบขับขี่จำได้ว่าตอนนั้นอายุประมาณสัก25 ปีเราก็ศึกษาการไปทำใบขับขี่ครั้งแรกคือเรารู้อย่างเดียวแค่ว่าเวลาจะไปทำใบขับขี่เนี่ยให้ไปทำแถวสวนผักมันอยู่แถวตลิ่งชันหรือบางกอกน้อยอะไรสักอย่างเนี่ยไอ้สวนผักเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนาะมันสมัยนั้นอ่ะมันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรสมาร์ทโฟนที่สามารถเซิร์ชดูข้อมูลว่าแบบถ้าคุณจะไปทำใบขับขี่คุณต้องเตรียมอะไรไปบ้านนู่นนี่หรือว่าการที่คุณจะไปสวนผักมันจะมีแอปในการนำทางยังไงมันไม่มีเราก็เลยแบบว่าเอาไงดีวะลุงก็ไปกับน้องคนหนึ่งค่ะก็ไปด้วยกันไอ้คนนี้มันเป็นคนชอบวางแผนพรุ่งนี้เราจะไปทำใบขับขี่ใช่ไหมวันเนี้ยลองไปก่อนลองไปดูสถานที่ก่อนก็ไปกันวันนี้ก็ไปกันไปตอนเช้าปรากฏโอ้ยแถวตอนนั้นอยู่แถวลาดพร้าวรถติดมากใช้เวลา2 ชั่วโมงคือเหมือนเราตื่นกันแบบประมาณ6 โมงเช้าเนาะเราก็ไปถึงนู่นแบบ9 โมงซึ่งเขาเริ่มสอบใบขับขี่มันต้องไปจอดรถแล้วแบบเหมือนต่อคิวกันช่วงประมาณ8 โมงแล้วพอรถเยอะๆเขาจะมีหมดเขตว่าวันนี้รับจำนวนเท่านี้ในการสอบไปไม่ทันไม่เป็นไรเราไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเรามาเพื่อดูสถานที่เฉยๆแล้ววันนี้เป็นวันที่เราจะไปสอบแล้วหลังจากที่เมื่อวานไปแล้วเรากะประมาณแล้วว่ามันไม่ได้มันใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงในการขับไปเนี่ยรถมันติดมากเพราะฉะนั้นตื่นให้เช้ากว่าเดิมตอนนั้นตื่นประมาณสักตี 4ค่ะตี 4คราวนี้ไม่พลาดแน่ปรากฏตี 4ไปถึงปุ๊บไปถึงประมาณตี 5กว่าเกือบ6 โมงเขาจะสอบกันประมาณ8 โมงกว่าจะเริ่มมาเอารถเหมือนต่อคิวเราก็เอาไงดีวะคือแล้วง่วงนอนมากทุกคนคืออารมณ์มันเหมือนคนแบบเหมือนทำนองว่าเราตื่นเต้นกับการที่ต้องไปสอบใบขับขี่พรุ่งนี้แล้วต้องตื่นตี 4มันไม่หลับหรอกคืนนี้มันก็จะไม่หลับมันก็เลยไปด้วยสภาพแบบว่าเฮ้ยแบบง่วงว่ะงั้นหลับก่อนแล้วกันนอนก่อนแล้วตื่นขึ้นมาก็เฟรชครับเราก็ไปจอดข้างๆที่มันจะเป็นแถวที่เขาจะเขาเรียกว่าอะไรมาต่อแถวกันเนี่ยเราก็จอดแถวๆนั้นยังไงก็ทันปรากฏนอนหลับไปตื่นขึ้นมาอีกทีโอ้ยเราเห็นแถวรถยาวเลยยาวเต็มหันดูนาฬิกา9 โมงครึ่งตายหาแล้ว9 โมงครึ่งแล้วเราอยู่นอกแถวทุกคนเข้าใจป่ะเราก็ลนกันอยู่2 คนทำยังไงดีวะปรากฏไม่ทันคือวันนั้นก็ไม่ได้สอบอุตส่าห์ตื่นขึ้นมามึงก็ยังมาหลับกันเพื่อที่จะรอสอบใบขับขี่ก็เลยไม่ได้สอบเอาไงดีวะงั้นพรุ่งนี้ลางานอีกครึ่งวันแต่ก่อนเป็นคนเหมือนแบบทำงานแบบรูทีนนะคะเข้าออฟฟิศอะไรเงี้ยก็ขอเขาลางานอีกครึ่งวันตอนเช้าไปสอบวันนี้ไม่พลาดแน่มาวันพลาดใช่ไหมวันนี้ไม่พลาดแน่ไปก็ตื่นกันประมาณสักตี 5แล้วกันเพราะเมื่อวานตื่นตี 4ใช่ไหมวันนี้ตื่นตี 5ไปตี 5ไปค่ะไปถึงปุ๊บมันก็ประมาณแบบถึงประมาณ7 โมงกว่าเดี๋ยว8 โมงกว่าเขาก็จะเริ่มให้มาต่อคิวสอบแล้วอารมณ์มันคือมันง่วงมันก็ยังง่วงอยู่เหมือนเดิมเพราะเราก็ตื่นเช้าแล้วเราก็เหมือนตื่นเต้นกับการนอนไม่หลับพรุ่งนี้เราต้องไปสอบแล้วแบบคือเข้าใจอารมณ์ปะมันคือครั้งแรกแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะผ่านไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่เป็นวันที่3ของเราด้วยก็ไปง่วงมากซื้อกาแฟเฮ้ยกินกาแฟกันอยู่2 คนแล้วลุงคือเป็นคนที่แบบกินกาแฟไม่ได้ทุกคนคือกินกาแฟไม่ได้แต่ดันกินคราวนี้โอ้โหกินไปแบบประมาณครึ่งแก้วกว่าอาการมาแล้วใจสั่นตึกทุกคนเข้าใจอารมณ์ปะถ้าคนที่กินกาแฟไม่ได้เนี่ยมันจะรู้อาการเลยอาการจะใจสั่นมือไม้มันอยู่แบบมันไม่แต่ตามันอย่างเงี้ยนะ
ตามันเหมือนฉีดโบท็อกซ์ไว้ตลอดเวลาแบบมันจะแบบตาสว่างอะแล้วคราวนี้อยู่ในแถวได้เราก็ไปสอบคือสอบปฏิบัติลุงก็สอบได้แหละมันก็ง่ายๆเนาะเราก็ขับเป็นมาตั้งแต่ป .6 อะเนาะเราก็ขับถอยหน้าถอยหลังเข้าโค้งขึ้นเนินเข้าซองเรียบร้อยไม่มีปัญหาช่วงบ่ายเขามีสอบภาคปฏิบัติอีกแต่เป็นภาคปฏิบัติแบบเหมือนทำนองว่าไม่ได้กับรถอะค่ะแต่เป็นกับที่เคยไปสอบใช่ไหมที่มันจะมีสัญญาณไฟอะฟึบพอสัญญาณไฟแดงให้เหยียบอีนี่ก็สัญญาณแดงมาถีบเลยสัญญาณแดงมาถีบสัญญาณเขียวปล่อยถีบคือตาก็อยู่อย่างเงี้ยคือแล้วก็ไปตรวจสายผ่านทุกอย่างผ่านดีงามมากฉันผ่านแน่นอนถึงอันสุดท้ายก็คือการสอบแบบทฤษฎีต้องข้อเขียนมาไม่เยอะนะเขาบอกว่าประมาณ30 ข้อรู้สึกเหมือนเขาเหมือนจะมีหนังสือให้อ่านนะลุงจำไม่ได้นะมันก็แบบเลือนลางเต็มทีแต่ก็คืออารมณ์ตอนนั้นอะง่วงด้วยแต่ที่ตาแข็งอยู่ได้ก็เพราะกาแฟใจก็สั่นด้วยเพราะฉะนั้นอะไรมันก็ไม่เข้าหัวหรอกต่อให้เราจะอ่านผ่านตาหรือพยายามที่จะแบบเนี่ยเราก็มันไม่เข้าหัวทุกคนคราวนี้มันก็มีความรู้สึกแบบว่าแต่ใจเราไม่ได้กังวลนะเพราะเรารู้สึกว่ามันก็สอบข้อเขียนมันไม่ใช่พวกสอบแบบคณิตศาสตร์หรือสอบอะไรที่มันยากมันคือการสอบเพื่อขับรถบนท้องถนนมันจะมีอะไรกันถูกต้องใช่ไหมมันก็ไม่น่ามีอะไรมากมายพอเข้าไปเจอข้อสอบเท่านั้นแหละเราก็เอาแล้วมันก็มีถามนะว่าแบบว่าถ้าคุณขับด้านหลังคุณต้องห่างจากคันข้างหน้าประมาณกี่เมตรนู่นนี่คือเราก็เฮ้ยอะไรวะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขด้วยถ้าสมมติว่าคุณมาเจอทางแยกคุณมาเจอวงเวียนคุณต้องให้คือปกติเอาจริงป่ะตอนขับรถครั้งแรกในกรุงเทพเนี่ยเวลาเจอวงเวียนนี่โคตรตื่นเต้นเลยทุกคนแล้วมันเป็นอะไรไม่รู้มันจะต้องเป็นคันแรกของการที่ต้องออกสตาร์ทเราจะสั่นแล้วมันก็ถามเนี่ยแหละคำถามเกี่ยวกับวงเวียนว่าคุณต้องให้ทางซ้ายหรือทางขวาไปก่อนงงสินี่งงเราก็เอาปะก็กาไปสักพักหันไปเห็นโต๊ะข้างๆอุ้ยเป็นผู้ชายนางเก่งนางกาแบบกาได้ทุกข้อนางอ่านแล้วนางก็กาเราก็เป็นเด็กที่แบบเนียนกับการลอกข้อสอบมาตั้งแต่เด็กเนาะเราก็เลยแบบเอาละกูเอาไอ้คนข้างๆนี่ละวะยังไงก็ต้องรอดมันกาฉันก็กาอุ้ยข้อนี้กาอะไรเงี้ยเราก็กาตามเขาปรากฏเขาก็ไปเดินไปส่งข้อสอบเราก็ไม่รอช้าแล้วเราก็อยากจะรีบกลับแล้วก็พอเขาไปเราก็ไปบ้างก็เดินตามหลังกันนี่แหละเขาก็ส่งเสร็จปุ๊บเราก็ส่งครูบ้างแล้วพออีกขาเดินกลับเท่านั้นแหละเข่าแทบอ่อนเพราะอะไรรู้ไหมคะสิ่งที่เราเห็นคือเขาหยิบกระเป๋าแล้วก็หมวกกันน็อกด้วยคือรู้เลยว่าที่กูลอกเนี่ยข้อสอบของม.ไซค์แล้วเราก็ออกมาถามเพื่อนว่าไอ้ที่ไปด้วยกันคือแบบเฮ้ยมึงเขาคืออะไรวะเขาเอาข้อสอบตะกี้คือเขาขับมอไซค์ปะวะบอกก็ขับมอไซค์ดิเขาบอกเอานี่แกไม่รู้บอกเอาแล้วบอกฉันนึกว่าฉันลอกข้อสอบเขาไม่ได้เอาคนสอบรถยนต์มาไว้ห้องเดียวกันหรอครับเขาก็พูดอยู่ว่าข้อสอบรถยนต์กับมอไซค์มันจะสับหว่างกันมึงไม่ฟังหรือไงตายกูไม่ต้องรอฟังเลยก็ตกวันหลังก็ไปสอบใหม่คราวนี้ก็จำได้แล้วข้อสอบทุกข้อก็ไปหาก็นั่นแหละทุกคนคือครั้งแรกเนาะมันก็ต้องมีอย่างนี้แหละพูดแล้วก็อายทั้งความโง่และความแบบอะไรก็ไม่รู้ตามนั้น